สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนุสราอีกแล้วนะคะ เราอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวัฏจักรของสัตว์กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นั้นคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิดจนพัฒนากลายเป็นระยะตัวเต็มวัยสามารถสืบพันธุ์จนออกลูกออกหลานและจะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆวัฏจักรชีวิตของสัตว์สามารถแบ่งได้เป็น2แบบที่1ก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ตัวอย่างก็คือปลากบแบบที่2ก็คือวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวอย่างเช่นสุนัขแกะเรามาดูกันนะคะว่าวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีลักษณะเป็นอย่างไรเริ่มจากสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีวงจรชีวิต3ระยะได้แก่ระยะของไข่ตัวอ่อนและก็ตัวเต็มวัยสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวงจรชีวิต3ระยะในระยะของไข่นั้นคือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ส่วนระยะของตัวอ่อนก็คือระยะที่ลูกของสัตว์ฟักออกจากไข่กลายเป็นตัวอ่อนนั่นเองค่ะส่วนระยะที่3ก็คือตัวเต็มวัยเป็นระยะที่ลูกของสัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์เรามาดูตัวอย่างกันนะคะตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวัฏจักรชีวิต3ระยะตัวอย่างที่1ก็คือไก่เริ่มจากไข่ไก่ฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบจากนั้นลูกเจี๊ยบเจริญเติบโตกลายเป็นแม่ไก่พร้อมที่จะสืบพันธุ์นั่นเองค่ะตัวอย่างที่2วัฏจักรชีวิตของเต่าเริ่มจากไข่ฟักออกมากลายเป็นลูกเต่าตัวเล็กจากนั้นก็มีการเจริญเติบโตกลายเป็นเต่าตัวใหญ่หรือเต่าตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะสำหรับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวงจรชีวิต4ระยะมีรูปแบบดังนี้ไข่ตัวอ่อนดักแด้ตัวเต็มวัยระยะของไข่ก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ตัวอ่อนคือระยะที่ลูกของสัตว์ฟักออกจากไข่กลายเป็นตัวอ่อนซึ่งส่วนมากระยะนี้จะเป็นตัวหนอนนะคะระยะที่3ก็คือดักแด้เป็นตัวอ่อนระยะสุดท้ายของสัตว์ที่รอการลอกคราบเพื่อเจริญเติบโตกลายเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์ระยะที่4ก็คือระยะที่สัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์นั่นเองค่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวงจรชีวิต4ระยะกันนะคะวัฏจักรชีวิตของเต่าทองเริ่มจากไข่ฟักออกมากลายเป็นแมลงจากนั้นเป็นดักแด้และเจริญเติบโตกลายเป็นแมลงเต่าทองนั่นเองค่ะตัวอย่างที่2วงจรชีวิตของผีเสื้อซึ่งเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวัฏจักรชีวิต4ระยะนั่นเองเริ่มจากระยะของไข่กลายเป็นตัวอ่อนหรือหนอนจากนั้นกลายเป็นดักแด้และเจริญเติบโตกลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยต่อไปมาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวบ้างนะคะวัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวจะมีวงจรชีวิตอยู่2ระยะระยะที่1คือตัวอ่อนเป็นระยะที่ลูกของสัตว์เมื่อคลอดออกมาจากท้องแม่แล้วจะมีลักษณะรูปร่างคล้ายคลึงกับพ่อแม่แต่มีขนาดเล็กกว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่
ระยะที่ 2 ก็คือ ตัวเต็มวัย เป็นระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตกลายเป็นตัวเต็มวัยมีหน้าตาเหมือนพ่อแม่และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์นั่นเองค่ะเด็กๆเรามาดูตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวกันบ้างนะคะเริ่มจากวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ระยะที่ 1 ก็คือระยะของตัวอ่อนเราจะเรียกว่าวัยทารกจากนั้นก็จะมีการพัฒนากลายเป็นผู้ใหญ่หรือเราอาจจะเรียกว่าตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ